นิทานอีสปเรื่องดอกกุหลาบกับดอกบานไม่รู้โรยณสวนแห่งหนึ่งมีดอกบานไม่รู้โรยและดอกกุหลาบปลูกอยู่ติดกันดอกบานไม่รู้โรยกล่าวชมดอกกุหลาบว่าเจ้าเป็นดอกไม้ที่สวยงามมากข้าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมนุษย์ทั้งหลายถึงชอบเจ้าข้าอิจฉาในความงามของเจ้าเหลือเกินดอกกุหลาบได้ยินเช่นนั้นก็ตอบดอกบานไม่รู้โรยด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยว่าความงามของฉันมันเพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นอีกไม่นานกลีบก็จะเหี่ยวเฉาและร่วงลงสู่ดินไปในที่สุดแต่เจ้าสิยังคงสีสันสดใสอยู่เสมอแม้จะถูกเด็ดไปก็ตามนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นว่าดีกว่าอาจไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปพุทธภาษิตความอยากละได้ยากในโลก